นี่ก็คิดว่าหมิวจะแบบเข้าไปแล้วแบบโน้ไม่เลยเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยซ้ำอะเราแค่หายไปอะแค่หายไปค่ะทุกคนแค่หายไปแค่หายไปก็เจ็บแล้วนะคืออีกคนนี่คือแบบใจเต้นแล้วนะเรารู้สึกว่าอย่างแรกอาจจะต้องเหมือนแบบอย่ายึดติดอ่ะอาจจะต้องแบบปล่อยแล้วก็สำหรับเรารู้สึกว่ามันต้องหา distraction เราไม่สามารถแบบว่ามันน่าว่ายิ่งเราพยายามลืมอะไรสักอย่างเราจะยิ่งไม่ลืมมันเว้ยเราต้องเหมือนแบบอย่าไปคิดว่าแบบฉันต้องลืมมันเราว่าก็แค่อยู่กับมันเซฟโซนเซฟใจโอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิวออกไปจากชีวิตลินลินฟังเก๋ก่อนนะลินนะออกไปลินบอกให้ออกไปไงเกดออกไปสิเกดพอเหอะเกดโอ้ซีนนั้นคือแบบสุดยอดอะรู้สึกยังไงตอนเล่นอะก็เหมือนโลกถล่มอะมิวแบบเหมือนแบบว่าคือเอาจริงๆในชีวิตจริงเราก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นคิดไม่ออกเลยว่าแบบว่าถ้าเป็นเราจริงๆที่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอนนั้นที่เล่นอะปรึกษาพี่อู๋เหมือนกันว่าแบบพี่อู๋มันต้องรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนโลกอะถล่มลงมาเพราะว่าเกดคือคนที่อลินจะแต่งงานด้วยโอ้ใช่ต้องเจ็บปวดแค่ไหนกับแค่คนหนึ่งที่ต้องลงไปร้องไห้จนถึงอยู่บนพื้นอย่างนั้นมันต้องรู้สึกยังไงอะมันเจ็บปวดมากแล้วคือแบบมันจะมีช็อตหนึ่งที่เหมือนมันจะเดินออกอะแบบว่าเหมือนแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นนะซึ่งเรารู้สึกว่าแบบถ้าในชีวิตจริงอะมันไม่มีทางทำได้อะมันแบบ it's impossible ที่เราจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นเหตุการณ์นี้เลยถ้าหมิวเป็นอลินในซีนนี้หมิวจะทำยังไงหมิวว่าหมิวเงียบเวลาหมิวเจอเรื่องใหญ่ๆถ้าสังเกตนะหมิวจะไม่เป็นคนที่กับเรื่องเล็กๆใช่ปะเรื่องทั่วไปอะในชีวิตจริงแต่ว่าถ้าเรื่องใหญ่ๆนี่คือหมิวเงียบเลยหมิวจะไม่ให้ใครเห็นหมิวจะไม่ใช่แนวระเบิดตรงนั้นอะไม่ใช่แนวนั้นเลยนี่ก็คิดว่าหมิวจะแบบเข้าไปแล้วแบบโน้ไม่เลยเป็นฟีลแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นเวลาเราอ่อนแอประมาณนั้นแต่เป็นฟีลเหมือนแบบเฮ้ยยูรู้อยู่แล้วถ้ายูเห็นเรายูจะรู้อยู่แล้วว่ายูทำผิดใช่ปะก็จะนิ่งยูค่อยหมิวนิ่งหมิวไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่า this is wrong อะไรยิ่งเราพูดหมิวรู้สึกว่าแบบโหพอเป็นเรื่องใหญ่อะเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยซ้ำอะเราแค่หายไปอะแค่หายไปค่ะทุกคนแค่หายไปก็เจ็บแล้วนะคืออีกคนนี่คือแบบใจเต้นแล้วนะยูก็ต้องรับคอนซีเควนซ์ให้ได้จะเป็นแนวนั้นน่ากลัวเพราะไม่เพราะนี่รู้สึกว่าการที่เขาเลือกที่จะทำอย่างนั้นแล้วอะแปลว่าเขายอมรับความเสี่ยงที่จะเสียเราไปได้แล้วอะใช่หรือบางคนอาจจะทำโดยที่ไม่ได้คิดหรือว่าไม่รู้หรือว่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงไม่รู้แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกอะไม่มีทางยังไงก็รู้อยู่ดีก็ต้องรับให้ได้ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้จริงๆอะหมิวคิดว่าเราจะมีวิธีไหนในการที่จะแบบ move on จากเหตุการณ์ร้ายๆนี้ได้เอาจริงมันเหมือนฝันร้ายอะคือหมิวแค่รู้สึกเรื่องแบบนี้มันคงไม่มีวิธีฮิวเอาจริงๆบ้านเรื่องแบบเนี้ยมันไม่มีวิธีฮิวอยู่แล้วอะสิ่งเดียวคือไม่อยากจะคลีเช่แต่อย่างเดียวที่ทำให้ยูรู้สึกดีขึ้นได้หรือว่าให้มันโอเคได้คือเวลาจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราดีขึ้นได้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันเจ็บอะหมายถึงมันใช่ภาพมันเราเห็นไปแล้วอะอะไรทุกอย่างมันเหมือนมันเป็นแค่ซอสปรุงรสอะแต่สุดท้ายแล้วอะไรที่จะทำให้มันดีก็คืออยู่กับตัวเองนิ่งอยู่เวลาเท่านั้นจริงๆไม่ได้แบบคลีเช่แบบ this is real นึกออกปะเรารู้สึกว่าอย่างแรกอาจจะต้องเหมือนแบบอย่ายึดติดอะอาจจะต้องแบบปล่อยแล้วก็สำหรับเรารู้สึกว่ามันต้องหา distractionเราไม่สามารถแบบว่ามันน่าว่ายิ่งเราพยายามลืมอะไรสักอย่างเราจะยิ่งไม่ลืมมันเว้ยเราต้องเหมือนแบบอย่าไปคิดว่าแบบฉันต้องลืมมันเราว่าก็แค่อยู่กับมันยอมรับความจริงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็หาอะไรที่ตัวเองแบบสนุกแล้วก็ enjoy แบบเปลี่ยนโฟกัสอะมาแบบทำอย่างอื่นแทนแล้วก็เหมือนที่ยูบอกก็คือเวลานั่นแหละจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเองเอาจริงนะสิ่งแรกที่น่าจะทำก็คือกลับบ้านไปฟังเพลงเศร้าอะคือเราเป็นคนตอกย้ำตัวเองแบบเรารู้สึกว่าเวลาเราอกหักอะเราจะอยู่กับความอกหักนั้นจนกว่าเราจะพอใจกับมันแล้วเราจะแบบหายเลย
แล้วพ คือ อหมายถึงว่าจะเอาตัวเองให้ไปจุดที่ต่ำที่สุด ใช่ ถูกปะ ต่ำที่ แล้ว สุ เดี๋ ด ยว ให้ มันจะ เจ็บที่สุดใช่ แล้วเราจะรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นั้นอะแบบมันแปลกนิดนึงมันอาจจะเป็นดูความคิดที่แบบทำไมถึงทำแบบนั้นกับตัวเองอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ายิ่งเราหนีจากความเจ็บปวดอะเราจะยิ่งหนีไปเจอมันอะ มันเหมือนยิ่งหนีมันยิ่งเจอ ใช่ แต่ถ้าสมมติเราลงไปแบบซ้ำๆ เราอยู่กับมันไปเลย มันจะหาย ใช่ ขาด รู้สึกว่าอย่างนั้นเป็นวิธี escape ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา อาจจะ นะ คล้ายๆกัน หึ ชอบฟังเพลงอกหัก ใช่ ชอบร้องไห้ออกมาให้มัน เอ สุด อแบบร้องไปเลยแบบ เอ อ อ กหักเหรอเจออะไรแย่ๆเหรอเนี่ยเปิดตอกย้ำตัวเองเลย แล้วมันจะรู้สึกดี ม ใช่ แต่ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเอาจริงๆก็น่าจะทำแบบนั้นนะ จริงเอาจริงๆว่าหมิวว่าแบบบางคนก็อาจจะเป็นแนวไปอยู่กับเพื่อนแต่หมิวรู้สึกไปอยู่กับเพื่อนอะมันคือเรามีความสุขชั่วขณะหนึ่งอะ ใช่ พอเรากลับมาอยู่กับตัวเองอะ ก็เศร้าเหมือน โอ้ เดิ โห มใช่ มันอาจจะยิ่งดิ่งเหวด้วย ใช่ ซ้ำเพราะฉะนั้น ใช่ การที่เราอยู่คนเดียวไปเลยอะ ดีกว่า ไม่ให้มันแบบความรู้สึกเรามัน fluctuate อะ อา จจะดีกว่า ใช่ใช่ ไม่แบบ จริ you ง know เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายให้มันร้ายไปให้สุด เศร้าได้แต่เศร้าแค่2 วันพอ 2 วันเองเหรอน้อยไปนะ2 วัน ไม่ น้อย ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน โหดร้ายแบบ โหดร้าย นี้อะ ใช่ เออ ก็เลยรู้สึกว่า อันนี้โหดร้ายอยู่อันนี้โหดร้ายอยู่ จริงนะแต่คนเรามันแบบล้มได้แต่อย่านาน อืม ท้อได้ แต่ก็อย่าลืมลุกขึ้นด้วย มันไม่ใช่แบบล้มแล้วล้มเลยอะ โค้ดประจำใจวะเนี่ย บ้าแต่เป็นสิ่งที่เป็นจริงๆนะว่าแบบ อืม เฮ้ยคนเราผิดหวังได้ คนเราเศร้าได้ทุกข์ได้แต่อย่านาน อืม อย่าลืมลุกขึ้นมา ใช่ เพราะว่า ใช่ ยังไงอนาคตมัน สุ ยั ด งมี ท้าย ให้ แบบชีวิต ทำ มัน อะ ต้องเดินต่อไป ใช่ตัวอยู่กับตรงนั้นเพื่ออะไรมันไม่ได้อะไรขึ้นมา อืม กว่าจะกลับมาก็คงจะอีกหลายปี ลินไม่ได้บอกเจนใช่ไหม น่าว่าพอมันอยู่กับการตั้งคำถามว่าแบบ why did you do that ทำไมถึงไม่บอกเรา เราว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบคำถามซึ่งหลายคนตอบอะมันคือฟิลนั้นอะ อุ้ยเพลงขึ้นเลยค่ะคำถามซึ่งไรคำตอบเพลงขึ้น เพราะอะไรใช่ปะ เหตุใจจะต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน แล้วตอนนั้นคิดว่าเจนแบบตัวละครเจนรู้สึกยังไง จริง ๆ แล้วอะตัวละครเจนอะเป็นอีกแบบหนึ่งกับในความเป็นจริง ของเจนคือต้องกลับไปร้องไห้ถล่ม อือหือ ตุ้มตั้มแต่จริงๆแล้วอะซีนนี่หมิวเล่นยากนะ เพราะว่าเหมือนพอเราเหมือนแบบต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้อะแอบเอาตัวเองแบบ ไปใส่เหรอ นิดหน่อยอันนั้น อืม เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้แล้วเราจะเข้าใจมันได้ยังไง ก็ลอง อืม ถ้าเราต้องเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยหมิวต้องนิ่งหมิวนิ่งไปเลยอะจนแบบพี่อูบอกเฮ้ยมันไม่ได้มันต้องรู้สึกก็เข้าใจว่าทาง อ๋อ เข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเจนเนี่ยคือต้องถล่มเลยหมายถึงว่าเฮ้ย like แบบล่วงเลย drama ดราม่า เลยใช่ไหม แบบ break down mental breakdown เลยแต่ว่าแบบโห very hard for me อืม I mean พอเจอเรื่องอย่างนี้ อือหืออือหือ ก็รู้สึกว่าหนักนะเพราะว่ามันกว่าเราจะยอมมาถึงวันนี้ที่เราจะกล้า confess love กับอลินน่ะมันยากมากอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดโอ้โหมันผิดหวังมันทุกสิ่งมันต้องถล่มอยู่แล้วอะ อือหือ อืม แล้วถ้าเป็นหมิวอะ นิ่ง นิ่งเลยเหรอ นิ่งไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ นิ่งแบบชา นิ่งแบบกลับไปแล้วก็แบบไปร้องไห้เองนะ แต่จะนิ่งแบบนิ่งก่อน จะไม่ใช่แบบทำไมอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แนวนั้น ไม่แบบ dramatic ไม่ dramatic เลย อาจจะ dramatic เองในห้องคนเดียว เออ แต่จะไม่ dramatic ให้ใครเห็น อ๋อ นี่คือมิว แล้วคุณนะคะ ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีมิวหายไปอย่างเงี้ย โน้ โดยที่ไม่บอก หายปโดยไม่บอกด้วย ใจร้ายนะ เอาจริงแบบว่าหุยถ้าคนที่เราแบบรักแล้วเราตัดสินใจที่จะบอกรักเขาวันนั้นแล้วเขาแบบอยู่ๆก็หายไปอ่ะ โหเศร้านะชีวิตคงเงียบ มั ใช่ น ปะ แบบว่าเราว่ามันเจ็บอะโดยที่เขาไม่บอกเหตุผลอะเราว่าอะไรก็ตามไม่ว่าสิ่งไหนสมมติเขาหมดรักเราแล้วเขาอยากไปหรืออะไรอะเราว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ communicate แบบ communication is key จริงๆอะไรเงี้ยพอไปอย่างเงี้ยมันแบบมันว่างเปล่ามัน blank มันแบบ มันไม่รู้ว่าเราต้องรู้สึกอะไร ใช่ ว่าแบบอ้าวมันมีแต่อ้าว เออ แบบ ไม่แล้วสมัยนั้นอาจจะไม่ได้มีโทรศัพท์ให้เราแชทหรือแบบมันพอมามองกลับกันอะก็รู้สึกว่าสิ่งที่เจนเจอมันก็เจ็บอยู่นะใช่ใช่ มันเจ็บเลยแหละ ใช่ คือมันมันไม่ใช่แค่ไปธรรมดาแต่มันคือไปในวันที่เราตั้งใจจะ confess love อะแล้วมันต้องใช้ความกล้าแบบสุดๆ ดีใจมากที่ดูเรากำลังตื่นเต้นกับบางสิ่งบางอย่างมาที่เก็บมาหลายปีอะแล้วอยู่ดีทุกอย่างพังทลายต่อหน้าต่อตา
แบบวินาทีนั้นคือเกือบ smooth as silk แล้วอะอยู่ดีมันตุ้ม คือเนี่ยปกติมองแต่ในมุมอลินไงว่าแบบอลินมีเหตุผลของเขาในการไปแล้วแบบทำไมเขาถึงไม่บอกเขาก็มีเหตุผลของเขาแต่วันเนี้ยที่แบบนั่งคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็พอหมิวถามว่าลองมองในตัวความเป็นตัวละครเจนบ้างจริงมันแบบมันคือความรู้สึกที่แบบหนักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะคุณ ไม่ทันแล้ว แล้วตอนที่ถ่ายอะคุณกลับบ้านไปแล้วนะ ใช่กลับบ้านไปแล้ววันนั้น ใช่ จำได้ ก็เลยใช้ความรู้สึกนั้นอะ ความรู้สึกที่แบบว่า จริง วันนั้นน่ะคือด้วยความที่ความเป็นหมิวอะมันไม่สามารถ relate ได้ แล้วพอเราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มา มันทำให้หมิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากที่หมิวจะ connect แต่วันนั้นน่ะคือวันที่พี่ลีน่ากลับบ้านไปก่อน อือหือ นั่นแหละ ที่วันนั้นเล่นได้เพราะว่าพี่ลีน่ากลับบ้านไปก่อน อ๋อ แล้วมันใช้ความรู้สึกที่เราไม่อยากให้เขาไปแล้วแบบไม่อยากให้ไปแต่ต้องอยู่ นี่คือการเอาชีวิตจริงเข้าไปเล่นในละคร ซึ่งไม่ดีนะทุกคนแต่วันนั้นมันด้วยความที่ชีวิตจริงมันใช้เป็นเครื่องมือได้ มันใช้เป็นเครื่องมือได้แต่มันพอเป็นเรื่องนี้มันไม่ได้ทำให้เราเป็นภาพจำหรือท็อกซิกตอนกลับบ้านไปมันไม่ใช่ไงเราก็เลยเอาเข้ามาช่วย ได้เป็นเครื่องมือทางการแสดงได้ไม่ผิด ใช่แต่ก็ต้องมีวิธีที่เอาออกหรือว่าปล่อยวางที่ถูกต้องนะคะทุกคนเพราะถ้าสมมติเราไปเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากกว่านี้ เราจะไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปเล่นค่ะ ไม่ควรเอาแบบความรู้สึกในชีวิตจริงจริง ใช่ ๆอะ ใช่ เอาเข้ามา ใช่ ใช้ขนาดนั้น ฉุกเฉินจริงๆ ใน ฉุกเฉิน ใช่ แล้วพอเป็นพี่หน้าเจอเรื่องเหตุการณ์เนี้ยยูจะดีลกับมันยังไง เราว่าเราเป็นคนที่แบบต้องหาคำตอบอะเราไม่สามารถใช้ชีวิตโดยที่เราไม่รู้คำตอบได้ว่าทำไม หมายถึงว่าไม่ว่าคำตอบนั้นมันจะเจ็บแค่ไหน เรารู้สึกว่า at least I have to know ว่าแบบในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เพื่อนหรือแฟนอะไรเงี้ยเราจะบอกทุกคนเสมอว่าแบบมีอะไรอะบอกกันเลยนะ แบบไม่รักกันแล้วบอกไม่อย่าไปแบบว่าไปโดยไม่บอกหรือว่าทำอะไรโดยที่แบบเนี้ยคือพูดมาตรงๆได้เลยเราว่าสุดท้ายมันเจ็บแต่ว่ามันเคลียร์ไงว่าแบบไม่รู้สึกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นเราก็คงแบบถึงเขาไปก็คงทำยังไงก็ได้ให้รู้คำตอบให้ได้ มันจะเป็นแนวแบบแล้วแต่เรื่องอะแต่ว่าบางเรื่องแค่รู้สึกว่ามันคงมีเหตุผลเขาคงมีเหตุผลที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าอะไรที่มัน obvious อะก็จะไม่ถาม อ๋อแบบการที่เขาไปก็เป็นคำตอบอยู่แล้วอย่างนี้หรอ ก็ไม่เชิงคือจะเป็นแนวแบบ ถามคนอื่น คือไม่รู้ด้วยคำที่ ถามคนอื่นถาม ห ใค มาย ร ถึงว่าให้แบบไปสืบทางอ้อมมาเนื้อออกปะคือจะเป็นแนวแบบไม่อยากให้ใครเห็น weakness ไม่อยากให้เขารู้คือสิ่งที่ทำแบบนี้มันเอฟเฟกต์เราหนักมาก อ๋อจริงเหรอ จริง เราจะไม่เหมือนอยู่ตรงนี้ ใช่ อืม ไม่รู้อ่ะพอมาเอาจริงๆไม่เคยรู้ตัวเลยนะจนมานั่ง deep talk อย่างเงี้ย ใช่ เลยรู้ว่าแบบเฮ้ย เราคิดยังไง ใช่แปลกเหมือนกัน ไม่รู้ไม่เคยเจอเรื่องเหตุการณ์หนักๆจริง อยาก ๆ เจ ตั อ ว ไหม ไม่อยาก แต่ว่าถ้าเจอหรือว่าเจอเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่อาจจะไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็หนักสำหรับความรู้สึกณตอนนั้นน่ะก็ดีลแบบนี้อะไม่ได้แบบ ไม่เป็นคนฟูมไฟายอะไรอย่างนี้ อาจจะฟูมไฟล์แต่ณโมเมนต์นั้นๆน่ะจะไม่เลย โอเค ฟูมไฟล์ตอนหลัง โอเค ดีเลยหน่อย ดีเลย delay ต้อง นิดนึง ฟูมไฟายเหรอเนี่ย ก็ตอนที่มันเริ่มฮิตอินแบบ เฮ้ย อาจจะแบบเช้าวันรุ่งขึ้นหนักสุด อ๋อ หนักสุดคือตอนเช้า หนักเลย หนักน่าจะหนักจริง หนักเลยอะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแบบว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากความรักแล้ว ถ้าสมมติว่าแบบเลือกได้หนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยในความรักอะสมมุติว่าปัญหาหนึ่งแต่ว่าสิ่งเนี้ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแบบขอร้องอะไรก็ได้แบบว่าขอให้ไม่เกิดขึ้นเลยอะเป็นเรื่องอะไร เอาจริงๆ เป็นคนที่ accept กับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เก่งพอสมควร แต่สิ่งที่จะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคือถ้าสมมติว่าแบบกลัวที่สุดเลยนะ คือการที่สมมติว่าเราเลิกรากับคนคนหนึ่งไปอะแล้วเขาไปคบกับคนในเซอร์เคิลเราอะ อ๋อแบบเพื่อนเรา เพื่อนหรืออะไรที่ใกล้ตัวเรา อันนี้กลัวมากคือด้วยคำที่เป็นคนห่วงของอะ สวยสุดแล้วจะกลัวทำไม สวยสุดแล้วไม่มีใครก็สู้ได้ บ้าไม่แต่แค่พูดถึงว่าเราแค่ไม่ชอบอะไรอย่างนั้น ตอนแรกเอ็กซ์ก็แบบนอกใจไม่ใช่นะ ถ้าสมมติเลิกไปคบกับคนใกล้ตัว เอาจริงๆนอกใจยังไม่กลัวเท่ากับแบบสุดท้ายแล้วเขาไปคบกับคนในเซอร์เคิลเราคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้ คือถ้า เลย สมมติว่าจะโดนนอกใจหรืออะไรรู้สึกว่าเฮ้ยถามว่าเจ็บไหมแต่ว่า it is what it is หมายถึงว่าเขาเลือกที่จะนอกใจเรา then good for you เข้าใจป่ะแต่ว่าถามว่าเราเจ็บไหมพูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าแบบทำเลย เจ็บอยู่แล้วแต่ว่าแค่รู้สึกว่า
มิวเป็นคนที่ค่อนข้างดีลกับอะไรอย่างนี้ เก่งแต่ไม่ชอบอะไรที่ unexpected เช่นแบบ อ้าวแบบ เพื่อนเราแต่พูดจบ นะคะทุกคน อย่านะ อยู่ดีวันนี้ลงสตอรี่กับมิวแล้วอยู่ดีอีกเดือนหน้าอีกไปลงกับอีกคนนึง ต นี่ ลกอะ อันนั้นอะบาย อัน เล นี้ ยอะ unexpected นะไม่คิดว่ามิวจะตอบอย่างนี้ นึกว่าจะแบบนอกใจใช่ นึว่าจะ ไม่กลัว นอกใจอะไรเงี้ย ไม่กลัว ไม่กลัวด้วยนะ ไม่กลัวนอกใจด้วยนะจริงเหรอ ไม่กลัว อืม ทำเลยร อย่า เล อย่าเลยอย่าเลย อย่านะไม่มีใครได้ดูพอดแคสต์แล้วนะ อย่าเลยอย่า ทามิวอยู่นั่นอะแล้วพี่หน้าล่ะ ไม่อยากเจออะไรบ้างใน เมื่อ เร กี้ ล เรา ชิพ เมื่อกี้เราพามิวถามหรือมิวตอบเราก็คิดว่าแบบ ถ้าเป็นพี่หน้า ถ้าเป็นเราคงไม่อยากเจอความสัมพันธ์ที่ abusive แบบทำร้ายอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าด้วยคำพูดหรือ physical อ่ะสองอย่างนี้เราว่ามันเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้อ่ะถ้าเขาแบบใช้เสียงที่มัน abusive กับเรามากๆ ใช้คำพูดที่มัน abusive การใช้คำหยาบคำที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยหรือว่าแม้แต่การทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราแบบยอมรับไม่ได้เราว่านอกใจยังจะดีกว่าสิ่งเหล่านี้นะเพราะนอกใจมันเหมือนมันชัดเจนว่าโอเคเขาเลือกที่จะมีใจให้คนอื่นแล้วถูกไหมอันนี้ยอมรับได้ประมาณนึงแต่การทำอย่างแบบ abusive ทั้งคำพูดและร่างกายเรารู้สึกว่าไม่สามารถจริงๆ ไม่สามารถมองเขาให้เหมือนเดิมได้อะจริง แล้วมันฝังใจอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเขาพูดใส่เราแล้วมันแบบ มันเจ็บจี๊ดอะเพราะเขาสามารถพูดในตอนที่เขารักเราอยู่ก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราจะไม่มีทางที่จะเป็นแฟนที่ abusive ทางด้านคำพูดกับใครอ่ะเพราะเวลาเรามีแฟนเราอ่อนแบบเรามี soft spot ของเรามีแบบ ฟังเปิดเพลง เคชีขอเพลงนะคะ soft spot เคชีนั่นแหละเราจะมี soft spot ของเราเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตถ้าเขาไม่อ่อนโยนกับเราแล้ว abusive ทางด้านคำพูดและร่างกายเรารับไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำไมเราสิ่งนี้เราทนไม่ได้ เราทนไม่ได้สักอย่างเลย คนที่ทนไม่ได้สิ บ้าทนได้เห็นอย่างนี้ ท นี่ นได้สีทนได้ เห็นอย่างนี้เอาจริงๆเห็นอย่างนี้นี่สีทนได้นะ นี่ เป็นคนที่อดทนความอดทนสูงมาก โอ้ no กับเรื่องความรักกับเรื่อง relationship การแบบ tolerance ของ relationship อะ โอเค เป็นคนที่ความอดทนสูงมาก แต่เรื่องอื่นอาจจะน้อยหน่อย ความร้อนอาจจะน้อยหน่อย ความร้อนอาจจะไม่มีเลย ความร้อนอาจจะติดลบ จริงๆ แต่ถ้าคบแล้วจะติดใจ อันนี้ก็เป็นมุมมองความรักของทั้งพี่ลีน่าทั้งหมิวนะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกหรือว่าคิดกับมันคนละแบบแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนเจอแต่ความรักที่ดี แล้วก็ถ้าเจอความรักที่ไม่ดีก็ออกมาค่ะ ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็เหมือนแบบว่าเอาจริงไม่เคยคุยเรื่องแบบนี้กับหมิวนะ จริง แบบว่าดีฟขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะวันนี้ก็ได้แบบว่ามาแชร์กัน แล้วก็เอาจริงก็อยากจะรู้คำตอบของทุกคนเหมือนกันว่าแบบทุกคนมีความคิดเห็นยังไง จากแบบ personal experience ของแต่ละคนกับคำถามพวกเราก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้ เพราะเราเอาจริงก็ พวก อยา เรา ก ชอบ รู้เหมื อ่า อน นกัน จริง ๆ แล้วหมิวรู้สึกว่าการได้มาแลกเปลี่ยนความคิดอย่างเงี้ย ใช่ มันทำให้เราเรียนรู้กันมากขึ้นด้วยนะหมายถึงว่าเรียนรู้ของแบบคนอื่นๆ ก็เนี่ยเดี๋ยว EP 2 ทุกคนมาติดตามว่าจะเป็นในท็อปิกไหนหรือว่าทุกคนอยากรู้เรื่องอะไร ก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ ใช่ เดี๋ยวพวกเราก็จะเอาคอมเมนต์ต่างๆนะคะ มาตอบคุณผู้ช ใช่ ม ก็จะมาแบบดีพอยทุกคนได้ยินกันแบบนี้ใน EP หน้าค่ะ เจอกันค่ะ